นกกัดนกกัดโอ้ยนกกัดแม่นกกัดนกกัดโอ้ยเจ็บไหมหืมวางตกนะอยู่ข้างบนเต็มเลยเฮ้ยเดี๋ยวแม่ดูก่อนมันโอ๊ยไอตัวนี้กัดเจ็บมันตัวจะกัดเจ็บมันตัวจะกัดเจ็บอันนี้เบาแต่อันนี้กัดแรงตัวนี้ไม่ได้นะตัวนี้กัดเจ็บตัวนี้กัดแรงแล้วทำไมจะต้องออกคราวหน้าไปอุดรเราต้องแวะไปตรงนั้นกันนะป๊าเนาะแกะอีกแล้วนกยุงระวังค่อยๆเอาหัวให้จับมันเข้าไปหาเป็ดป่ะจ๋าโอ้ย จ๋าจ๋า เป็ดอาบน้ำในตาก็ต้องแลเพราะในทางนี้ดูบ้าเป็ดร้องไงดูเป็ดสินะดูเป็ดกี่ตัวนับสิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตัวเป็ดน้องยังไงจ๋า